คุณกำลังพบกับ Space วิทยาพื้นที่รอบรู้เรื่องอวกาศกับผมนิปุนแก้วเรือนครับคุณกำลังพบกับ Space วิทยาพื้นที่รอบรู้เรื่องอวกาศครับสำหรับใน EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเทคโนโลยีดาวเทียมกันครับดาวเทียมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยมีความคุ้นเคยกันมามากเลยเกิดมาก็เจอไอ้ก้อนนี้ลอยอยู่ในอวกาศและแต่มันทำอะไรได้บ้างดาวเทียมเนี่ยครับมีการนำมาประยุกต์ใช้ในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการนำทางการสื่อสารการสำรวจโลก translate ออกมาเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็น GPS โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตการนำทางต่างๆซึ่งข้อมูลที่เราสามารถเข้าถึงได้จากดาวเทียมเนี่ยเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญมากๆในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างรวดเร็วครับสำหรับดาวเทียมเนี่ยมีหลายประเภทจริงๆครับแต่วันนี้จะแบ่งมาให้ดูเป็น5กลุ่มใหญ่ๆให้ครอบคลุมทั้งหมดเลยเอาประเภทแรกก่อนครับดาวเทียมสื่อสารพวกนี้เนี่ยเป็นดาวเทียมที่ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์โทรทัศน์ต่างๆยกตัวอย่างที่เราคุ้นกันเลยก็คือดาวเทียมไทยคมของไทยนั่นเองครับถ้าเราพูดถึงไทยคมเนี่ยเขาคือดาวเทียมที่เป็น geostationary orbit หรือว่าเป็นดาวเทียมค้างฟ้าเป็นวงโคจรระดับสูงที่สุดที่อยู่รอบโลกของเราเขาก็จะค้างอยู่ที่เดิมก็จะส่งสัญญาณลงมาในพื้นที่เดิมของโลกแต่ปัจจุบันครับมีดาวเทียมสื่อสารแบบใหม่อย่างเช่นพวกของ Starlink ที่เขาเรียกว่า low constellation หรือว่าเป็นดาวเทียมที่อยู่ในวงโคจรต่ำพวกนี้ฮะเขาจะใช้จำนวนมากเขาว่าครับเป็นจำนวนเป็นหมื่นๆดวงเลยทำให้สามารถครอบคลุมพื้นที่โลกได้มากเนาะต่อไปคือดาวเทียมสำรวจโลกครับเป็นดาวเทียมที่จะอยู่ที่วงโคจรค่อนข้างต่ำแล้วก็จะติดกล้องถ่ายลงมาที่โลกแล้วก็สำรวจทรัพยากรธรรมชาติสำรวจน้ำพื้นดินต่างๆยกตัวอย่างเช่นดาวเทียม FIOS 2ของประเทศไทยซึ่งต้องบอกว่าเซ็นเซอร์เขาเนี่ยละเอียดมากนะความละเอียดของเซ็นเซอร์ FIOS 2ครับ1พิกเซลสามารถถ่ายได้เนี่ย50 เซนทุกคนครึ่งเมตรเขาสามารถแยกได้เลยว่านี่คือต้นไม้นี่คือคนนี่คือรถแยกชนิดต้นไม้ได้เลยด้วยซ้ำอันนี้คือดาวเทียมสำรวจโลกครับอีกประเภทหนึ่งครับคือดาวเทียม position navigation timing หรือว่าดาวเทียมนำทางเรียกย่อๆว่า PNT นั่นเองครับดาวเทียมประเภทนี้เนี่ยเขาจะส่งสัญญาณเป็น passive ลงมาจากอวกาศส่งลงมาเลยแล้วจะต้องใช้ดาวเทียมอย่างน้อย2ดวงขึ้นไปเพื่อทำการ triangulate นะครับเป็นการบอกตำแหน่งแบบสามเหลี่ยมครับเพื่อให้สามารถระบุ pinpoint ตำแหน่งของผู้ใช้เนี่ยบนพื้นโลกได้แบบชัดเจนนั่นเองครับอีกแบบนึงครับคือดาวเทียมวิทยาศาสตร์คือดาวเทียมที่เรายิงส่งขึ้นไปเพื่อสำรวจค้นคว้าวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ต่างๆยกตัวอย่างเช่นกล้องโทรทัศน์อวกาศ Hubble ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันแล้วก็กล้องโทรทัศน์อวกาศ James Webb ที่เราส่งขึ้นไปบนอวกาศล่าสุดเมื่อช่วงราวๆปี2ปีที่ผ่านมาซึ่งต้องบอกเลยครับว่ากล้องโทรทัศน์อวกาศ James Webb เนี่ยเป็นไฮไลท์ที่แบบสุดยอดมากจริงๆเพราะเซ็นเซอร์รับภาพของเขาครับกระจกสะท้อนภาพของเขาทำด้วยทองคำครับทุกคนว้าวมากๆทำให้สามารถเก็บภาพได้เนี่ยมีความละเอียดมากจริงๆครับและแบบสุดท้ายครับผมก็คือดาวเทียมทางการทหารดาวเทียมทางการทหารเนี่ยครับเขาอาจจะเป็นดาวเทียม position navigation timing บอกตำแหน่งก็ได้หรือเป็นดาวเทียมสื่อสารก็ได้เป็นดาวเทียมแบบไหนก็ได้แต่อยู่ที่การประยุกต์ใช้ของเขาครับนำมาใช้ในด้านการทหารถ้าอย่างของไทยครับก็จะมีดาวเทียมนภา1แล้วก็ดาวเทียมนภา2ของกองทัพอากาศที่เราประเทศไทยเนี่ยได้นำมาประยุกต์ใช้เรื่องการทหารครับสำหรับอนาคตของเทคโนโลยีดาวเทียมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าดาวเทียมเนี่ยจากเดิมที่เขาอยู่บนวงโคจรสูงๆแล้วเนี่ยเรามีเทรนด์ที่จะเน้นดาวเทียมให้ลงมาที่วงโคจรต่ำลงครับสาเหตุสำคัญเลยเพราะในเรื่องของ signal latency ครับลองคิดดูครับถ้าเราส่งสัญญาณคลื่นวิทยุจากดาวเทียมลงมาบนโลกถ้าวงโคจรมันสูงเนี่ยมันวิ่งนานใช่ไหมล่ะครับแต่ลองคิดสภาพถ้าดาวเทียมลงมาในวงโคจรที่ต่ำลงต่ำมากๆล่ะครับแบบนี้เราก็สามารถส่งสัญญาณได้แบบรวดเร็วมากขึ้นเลยนี่จึงเป็นสาเหตุครับว่าทำไมดาวเทียมเนี่ยทุกวันนี้จึงมีขนาดเล็กลงแล้วก็มีวงโคจรที่ต่ำลงมาเรื่อยๆอนาคตอีกอย่างหนึ่งของดาวเทียมคือดาวเทียมเนี่ยเขาจะมีความคงทนมากขึ้นครับเพราะปัจจุบันครับก็มีการออกแบบดาวเทียมให้สามารถซ่อมแซมตัวเองได้มีการรับพลังงานจากแสงอาทิตย์ข้อคีย์สำคัญมาอยู่อย่างนี้ครับทุกคนดาวเทียมเนี่ยเมื่อส่งขึ้นไปแล้วเขาต้องอยู่ด้วยตัวของเขาเองครับไม่เหมือนรถยนต์ไม่เหมือนเครื่องบินที่เราใช้กันบนพื้นโลกครับการพัฒนาดาวเทียมให้สามารถมีการเติมเชื้อเพลิงได้มีการซ่อมแซมตัวเองได้จึงไม่เพียงแต่เป็นการยืดอายุการใช้งานเท่านั้นแต่ยังเป็นการลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการในเรื่องของดาวเทียมและเทคโนโลยีอวกาศทั่วโลกอีกด้วยครับทุกคนครับแม้ว่าดาวเทียมเนี่ยจะมีประโยชน์มากมายแต่ในอนาคตของดาวเทียมครับเราก็ยังต้องมีความท้าทายจากปัญหาต่างๆอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขยะอวกาศในเรื่องของวงโคจรที่มีความหนาแน่นมากขึ้นหรือในเรื่องของการแฮกข้อมูลหรือที่เราเรียกว่า Cyber Security นั่นเองครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามในอวกาศใช่ครับสงครามในอวกาศเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนหรือสหรัฐอเมริกาก็มีการตั้งหน่วยงานทางการทหารที่อยู่ในอวกาศแล้วเช่นกันหรือว่าเรียกว่า Space Force นั่นเองครับสงครามอวกาศครับเวลาเขาเล่นกันเนี่ยเขาจะไม่ได้
ทำลายผู้คนหรือว่าแผ่นดินหรือไม่ได้ใช้อวกาศยิงลงมาที่โลกแต่เขาจะทำลายทรัพยากรหรือว่าทำลายแอสเซทต่างๆในอวกาศของประเทศคู่แข่งครับต้องคิดสภาพดูว่าวันนี้มีอะไรสักอย่างไปยิงดาวเทียม GPS หายไปสักครึ่งหนึ่งแผนที่เราใช้ไม่ได้แล้วนะนี่แหละครับจึงเป็นความน่ากลัวเป็นความท้าทายของภัยอันตรายในวงโคจรอวกาศและเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของเทคโนโลยีดาวเทียมเนี่ยที่เราทุกคนในฐานะมนุษยชาติจะต้องช่วยกันฝ่าฟันช่วยกันผ่านพ้นไปให้ได้ด้วยสันติภาพครับเพราะว่าดาวเทียมและเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มมูลค่าและสร้างคุณค่ากับผลประโยชน์ให้กับมวลมนุษยชาติได้มากจริงๆครับและก็กลับมาพบกับสาระความรู้ดีๆด้านอวกาศกันอีกได้ใหม่ใน Space วิทยาครับ